โดยมาตรการในด้านกฎหมายแล้วเนี่ยเราจะมีกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะซึ่งกฎหมายตัวนี้จะใช้ในกรณีที่มีคำพิพากษานะคะมีการดำเนินการในด้านกฎหมายแล้วระดับหนึ่งว่าคนชาวต่างชาติคนนี้กระทำผิดในประเทศไทยแล้วก็หลบหนีออกไปสมมติหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งสมมติตัวอย่างเป็นประเทศที่3นะคะยกตัวอย่างทางประเทศไทยเองเนี่ยก็จะต้องมีเหมือนกับว่ามีคำพิพากษาแล้วก็มีการประสานงานไปยังประเทศที่ผู้กระทำผิดเนี่ยหลบหนีไปเพื่อขอให้ประเทศนั้นเนี่ยส่งตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดียังประเทศไทยถ้าเป็นกรณีที่ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีทางอาญาในบ้านเราเช่นกระทำผิดปุ๊บแล้วหลบหนีไปเลยนะคะก็อาจจะมีการแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วหรือยังไม่มีก็แล้วแต่มาตรการที่เราทำกันถือก็คือการทำบันทึกนะคะแล้วก็อาจจะประสานไปยังสถานทูตค่ะที่ผู้กระทำผิดนั้นสังกัดเพื่อแจ้งไว้นะคะให้สถานทูตช่วยประสานงานติดตามตัวหรืออาจจะประสานไปยังหน่วยงานระหว่างประเทศที่ติดตามผู้ต้องหาที่กระทำผิดทางเพศกับเด็กโดยตรงนะคะซึ่งก็มีหลายหน่วยงานที่อยู่ในประเทศไทยนะคะเช่นตำรวจสากลนะคะหรือว่าตำรวจออสเตรเลียนะคะหรือว่าตำรวจคือจะมีองค์กรที่ติดตามผู้กระทำผิดของแต่ละประเทศอยู่เช่นของตำรวจอังกฤษของอเมริกาก็มีเช่นขององค์กรไอซ์นะคะซึ่งเราก็สามารถแจ้งไปที่ได้ทุกหน่วยงานเขาก็จะมีเครือข่ายที่ลิงก์กันอยู่แล้วเขาก็สามารถที่จะลิงก์ไปยังประเทศที่3ที่อยู่ต่างประเทศได้เพื่อช่วยติดตามตัวคือมันเป็นอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งการลงโทษมันรุนแรงจริงแต่คราวนี้เนี่ยกลุ่มเด็กที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ไม่ได้รับการชดใช้ความผิดพลาดกับความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นการทำบำบัดฟื้นฟูของเคสแต่ละเคสหรือว่าประสบปัญหาแต่ละกรณีนี้มันจะต่างกันนะคะแล้วก็ใช้เวลาที่ต่างกันด้วยเพราะว่าเขาได้รับความบอบช้ำในเรื่องของการที่เขาถูกกระทำต้องรักษาเยียวยาทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจของเขาเพื่อที่จะปรับให้เขาคืนสู่สภาพเรื่องของจิตใจเนี่ยก็มีให้เห็นในเรื่องของการอาจจะขาดความเชื่อมั่นตัวเองขาดความภาคภูมิใจในตัวเองอะไรเขามีในเรื่องของพฤติกรรมก้าวร้าวในเรื่องพฤติกรรมเสพทางเพศเช่นยกตัวอย่างที่กรณีของเด็กที่ถูกละเมิดทางเพศหรือถูกลุมโทรมมานะคะถ้าเขาเห็นเพศตรงกันข้ามนี่นะคะก็จะมีความรู้สึกมากบางเคสถึงขนาดก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็บอกให้พี่เลี้ยงบอกว่าดูเขาสิทำไมถึงไม่สนใจเขาเพราะว่าเด็กทุกคนถือว่าเป็นสมบัติของชาติแล้วก็เขาน่าจะมีคุณสมบัติของความเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตไม่ควรที่จะเป็นผู้ที่ขาดหรือว่าเป็นผู้ที่ด้อยในเรื่องของการได้รับการพัฒนาแล้วโอกาสในการที่เขาจะไปพัฒนาประเทศเนี่ยมันก็ทำให้ด้อยไปด้วยถ้าสมมติเราให้โอกาสเขาได้พัฒนาทั้งในเรื่องของพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้แล้วก็พัฒนาทางด้านการศึกษาพัฒนาความคิดแล้วก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องร่วมกันแก้ไขเป็นคนเหมือนกันแล้วทำไมต้องมาแยกด้วยว่าอันนั้นไม่มีบัตรไม่รับอันนี้ไม่มีบัตรไม่รับก็อยากจะให้เห็นใจคนที่ไม่มีบัตรแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้เขาก็เลยไม่มีทางเลือกต้องหากินไปวันๆเล่นร่อนบางครั้งลูกเขาเกิดมาก็เล่นร่อนไงเขาอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมที่เหมือนคนที่เขามีบัตรเป็นคนกลุ่มน้อยซึ่งไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือจากสังคมทั่วไปเขาก็จะได้รับการดูถูกแต่เราก็คิดว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกันอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือเขาส่วนหนึ่งถ้าเราเห็นปัญหานะครับเราเห็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆบ้านเราหรือว่าเราไปเห็นที่ไหนแล้วมันไม่น่าไว้วางใจเราน่าจะแจ้งหน่วยงานที่ไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าหน่วยงานปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กนะครับหรือว่าเราอาจจะเข้าไปสอบถามหรือช่วยอะไรก็ได้ครับกรณีที่เราเห็นเขาไม่มีคนดูแลจริงๆก็ช่วยเหลือกันไปครับอยากให้ฝากดูแลเพราะว่าถ้าเด็กในวันนี้ถ้าเขาได้รับการช่วยเหลือที่ดีอนาคตเขาก็จะเป็นคนที่ดีแล้วก็ไม่เป็นภาระของใครและสิ่งไหนที่มันเป็นภัยมันเป็นอันตรายสำหรับเด็กเนี่ยผู้ใหญ่ควรที่จะช่วยเหลือควรที่จะคุ้มครองเปรียบเสมือนดอกไม้ค่ะดอกไม้ที่ตูมอ่อนๆที่จะบาน
มีความบอบช้ำมีรอยด่าง รอยพร้อย เวลาเขาโตเป็นผู้ใหญ่อะรอยตำหนิของดอกไม้อันนั้นน่ะมันก็ยังติดอยู่กับดอกนั้นใช่ไหมคะก็คิดว่าผู้ใหญ่ควรที่ให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาของเด็กให้มาก ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเห็นว่าสังคมข้างหน้ามันเป็นสังคมที่ดี จริงๆมันต้องมีการร่วมมือกันหลายฝ่าย แล้วก็ทุกคนก็ต่างต้องช่วยกันตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยคนละเล็กละน้อยที่จะสามารถทำได้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันไม่ใช่ว่านี่ไม่ใช่ลูกหลานของเราไม่ใช่ลูกของเราไม่สนใจเลยคือว่าเด็กทุกคนในประเทศหรือว่าอยู่ในสังคมตรงนี้มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เราจะต้องหยิบยื่นโอกาสหรือว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขาเพื่อที่ให้เขาได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไปโลกใหญ่ใบนี้ขอแค่มี